คุณเคยสงสัยไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดต่างจากเราอย่างไรในคลิปนี้คุณจะได้รู้จักแนวคิดที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำระดับโลกความคิดที่ไม่ได้แค่สร้างความสำเร็จแต่ยังรักษามันไว้ได้อย่างยั่งยืนถ้าคุณอยากก้าวไปอีกระดับในชีวิตคลิปนี้คือจุดเริ่มต้นมาเรียนรู้วิธีคิดแบบคนที่สำเร็จแล้วนำไปใช้ในแบบของคุณกันครับเจฟ เบโซสไม่ได้เริ่มต้นจากความมั่งคั่งแต่เขาเติบโตมาท่ามกลางการเรียนรู้และความอยากรู้ที่ไม่เคยหมดเขาอ่านหนังสือไซไฟตั้งแต่ยังเด็กเขาหลงไหลในเรื่องของจักรวาลเทคโนโลยีและอนาคตเขาคิดการใหญ่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัยรุ่นเขาบอกกับครอบครัวว่าเขาจะสร้างอาณานิคมบนอวกาศและไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่แค่บนโลกนี้ไปตลอดเขาศรัทธาว่ามนุษย์ควรขยายขอบเขตของตัวเองไปให้ไกลกว่าที่เคยเมื่อเบโซสลาออกจากงานที่มั่นคงในวอลล์สตรีทเขาไม่ได้มองหาแค่การเริ่มธุรกิจใหม่แต่เขากำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างการค้าทั้งระบบของโลกเขาเริ่มอเมซอนจากโรงรถเล็กๆโดยมีความเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนวิธีที่คนซื้อของเขาไม่ได้คิดแค่ขายหนังสือออนไลน์แต่เขาเห็นถึงระบบการจัดการคลังสินค้าการส่งสินค้าและวิธีที่เทคโนโลยีสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคเขาเชื่อในวิสัยทัศน์ระยะยาวอย่างลึกซึ้งและไม่กลัวที่จะขาดทุนเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นเขาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก่อนกำไรเพราะเขารู้ว่าระบบที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาการเติบโตของอเมซอนไม่ได้มาเพราะโชคแต่เพราะความยืนหยัดและความสามารถในการรับมือกับความล้มเหลวเบโซสล้มเหลวหลายครั้งทั้งในแผนกอเมซอนไฟโฟนเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่บริษัทอเมซอนพัฒนาขึ้นมาที่มีการเปิดตัวในปี 2014 มีจุดเด่นอยู่ที่เทคโนโลยีที่รองรับ3 มิติรวมถึงฟีเจอร์ฟาลีที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสแกนบาร์โค้ดและซื้อสินค้าผ่านอเมซอนได้อย่างไรก็ตามไฟโฟนไม่ประสบความสำเร็จและถูกยกเลิกผลิตไปในที่สุดหรือโครงการบางอย่างที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่เขาไม่เคยยอมแพ้เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านั้นและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมสิ่งที่เขาย้ำเสมอคือลูกค้าต้องมาก่อนไม่ใช่คู่แข่งไม่ใช่เทรนด์ไม่ใช่กำไรแต่คือลูกค้าเขาใส่ใจทุกจุดสัมผัสทุกประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับเขาเชื่อว่าความพึงพอใจของลูกค้าคือพลังที่ยั่งยืนที่สุดของธุรกิจเจฟ เบโซสไม่เพียงเปลี่ยนแปลงวงการค้าปลีกเขายังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับระบบโลจิสติกส์ระบบคลาวด์ด้วย AWS ที่กลายเป็นหัวใจของอินเทอร์เน็ตทั้งโลกหลายพันธุรกิจเล็กใหญ่ใช้ระบบของเขาในการทำงานทุกวันเขากลายเป็นรากฐานของโครงสร้างธุรกิจดิจิทัลทั่วโลกแม้กระทั่งคู่แข่งของ Amazon เองก็ยังใช้บริการ AWS ความคิดของเขาไม่ใช่แค่จะเป็นผู้ขายแต่จะเป็นระบบที่ทุกคนต้องพึ่งพาแต่ความทะเยอทะยานของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่บนโลกเบโซสยังทุ่มเทในโครงการ Blue Origin เพื่อสร้างอนาคตให้มนุษยชาติบนอวกาศเขาเชื่อว่าการเข้าถึงอวกาศจะทำให้เรารักษาทรัพยากรบนโลกไว้ได้มากขึ้นเขามองโลกและอวกาศเหมือนระบบเดียวกันและต้องการสร้างเครื่องมือให้มนุษย์มีโอกาสกระจายตัวเพื่อให้ความฝันของใครก็ตามมีพื้นที่จะเติบโตแม้ในวันที่เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเบโซสกลับบอกว่าเขาต้องตื่นมาในทุกเช้าด้วยความกลัวเหมือนวันแรกเพราะโลกเปลี่ยนเร็วและไม่มีสิ่งใดจีรังแนวคิดวันที่หนึ่งของเขาจึงเป็นหลักการสำคัญที่อเมซอนใช้มาตลอดนั่นคือการทำงานราวกับเป็นวันแรกที่เปิดบริษัทตื่นตัวเปิดรับปรับเปลี่ยนและไม่เคยหยุดพัฒนาเขาเชื่อว่าเมื่อใดที่องค์กรรู้สึกว่าเป็นวันที่2เมื่อนั้นมันจะเริ่มชะลอและรอวันตายสิ่งที่เบโซสมอบให้สังคมไม่ได้อยู่แค่ในรูปของเงินบริจาคเขาให้ด้วยการสร้างโครงสร้างที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนเขาเปิดโอกาสให้ผู้ขายเล็กๆจากทั่วโลกเข้าถึงลูกค้านับล้านผ่านแพลตฟอร์มเขาลงทุนในระบบ AI และการเรียนรู้ของเครื่องเพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพเขาให้โอกาสแก่ความคิดใหม่และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่กลัวความเสี่ยงเขาให้แรงบันดาลใจแก่คนรุ่นใหม่ว่าคนธรรมดาสามารถสร้างสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ถ้าพร้อมจะทำงานหนักคิดการใหญ่และอดทนพอในโลกที่เปลี่ยนเร็วความคิดของเบโซสกลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวของการเอาตัวรอดเขาสอนให้เราไม่ยึดติดกับอดีต
ไม่พอใจกับความสำเร็จชั่วคราวและมองไปข้างหน้าเสมอความสำเร็จของเขาไม่ใช่เพราะเขาฉลาดที่สุดแต่เพราะเขาทำงานหนักที่สุดมุ่งมั่นที่สุดและกล้าพอที่จะคิดในสิ่งที่คนอื่นยังไม่กล้าคิดเขาไม่รอให้อนาคตมาถึงแต่ลงมือสร้างมันด้วยตัวเองและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เจฟ เบโซสไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการแต่คือหนึ่งในสถาปนิกของโลกยุคใหม่คนที่ทำให้พวกเราต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการทำธุรกิจการใช้เทคโนโลยีและศักยภาพของมนุษย์เองว่าเราไปได้ไกลแค่ไหนหากเราไม่ยอมจำกัดตัวเองไว้ที่คำว่าเป็นไปไม่ได้อีลอน มัสก์กับแนวความคิดทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้เด็กชายคนหนึ่งเกิดที่เมืองพริทอเรียประเทศแอฟริกาใต้ครอบครัวของเขามีความรู้มีความสามารถและดูเหมือนจะมั่นคงในระดับหนึ่งพ่อของเขาเป็นวิศวกรที่มีไหวพริบและวินัยสูงส่วนแม่เป็นนักโภชนาการและนางแบบที่เก่งกล้าและขยันขันแข็งแต่ภายในครอบครัวกลับเต็มไปด้วยความเย็นชาความตึงเครียดและความขัดแย้งที่มองไม่เห็นอีลอนเป็นเด็กที่เงียบเก็บตัวชอบอยู่กับหนังสือมากกว่าผู้คนเขาอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้าตั้งแต่นิยายวิทยาศาสตร์ไปจนถึงหนังสือวิศวกรรมวัยเด็กของเขาไม่ได้มีความสุขนักเขาถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักในโรงเรียนโดนทำร้ายร่างกายถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งไม่มีเพื่อนไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตแต่เขาก็อดทนเขาไม่ได้ตอบโต้อย่างรุนแรงเขาใช้ความเงียบและจินตนาการเป็นเครื่องหลบภัยในวัยเพียง12 ขวบเขาเขียนโค้ดเกมคอมพิวเตอร์เองและขายให้กับนิตยสารได้เป็นเงินก้อนแรกในชีวิตเด็กคนนี้ไม่เหมือนใครและโลกก็ไม่เข้าใจเขานักต่อมาอีลอนย้ายมาอยู่ที่แคนาดาเพื่อหนีออกจากเงาของบ้านเกิดและเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเส้นทางของเขาเริ่มต้นจากศูนย์เขาทำงานสารพัดเพื่อหาเงินเลี้ยงตัวเองล้างหม้อในร้านอาหารตัดไม้ขุดคูน้ำไม่มีอะไรที่เขาไม่ทำเพื่อเอาตัวรอดเขาเรียนฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์และฝันถึงอนาคตของมนุษย์ทั้งจักรวาลหลังเรียนจบเขาไม่ได้ไปทำงานกับบริษัทใหญ่เขาเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆชื่อ Zip2 เพื่อพัฒนา Directory ออนไลน์ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งเกิดขึ้นท่ามกลางการดูถูกจากหลายคนว่าโปรเจกต์นี้ไร้สาระและไม่มีอนาคตเขาพัฒนามันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและสุดท้ายขายได้ในราคาหลายร้อยล้านเหรียญแต่เขาไม่หยุดตรงนั้นเงินก้อนนั้นไม่ใช่เป้าหมายเขานำไปลงทุนในธุรกิจใหม่ชื่อ X.com ซึ่งกลายมาเป็น PayPal แพลตฟอร์มการชำระเงินออนไลน์ที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่โลกใช้เงินเขาถูกบีบให้ออกในเวลาต่อมาแม้จะเป็นผู้ก่อตั้งแต่นั่นก็ไม่ทำให้เขาหยุดเขาขายหุ้นและกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านอีกครั้งคนทั่วไปอาจหยุดตรงนั้นแต่อีลอนกลับเดินหน้าสู่สิ่งที่ยากที่สุดเขาตัดสินใจสร้างบริษัทจรวดชื่อ SpaceX ทั้งที่ไม่เคยทำงานในวงการอวกาศมาก่อนเขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์จาก NASA เขาแค่เชื่อว่าการเดินทางออกนอกโลกไม่ควรเป็นเพียงจินตนาการเขาอยากให้มนุษย์ไปดาวอังคารได้จริงจรวดลำแรกล้มเหลวจรวดลำที่2ล้มเหลวอีกครั้งลำที่3ก็ยังระเบิดกลางอากาศเงินเกือบหมดความเชื่อมั่นจากคนรอบข้างแทบไม่เหลือแม้แต่พนักงานของเขาก็เริ่มตั้งคำถามแต่เขายังไม่หยุดเขาทุ่มเงินส่วนสุดท้ายของตัวเองลงไปกับการทดลองครั้งที่4และมันสำเร็จจรวดของ SpaceX ขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จและนำกลับลงจอดอย่างปลอดภัยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอกชนช่วงเวลาเดียวกันเขายังสร้างเทสลาบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในวันที่โลกยังเชื่อว่ารถไฟฟ้าไม่มีทางสู้รถน้ำมันได้อีลอนต้องเผชิญกับเสียงดูถูกมากมายถูกเย้ยเย้ยจากบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเขาทุ่มสุดตัวพักอยู่ในโรงงานทำงานวันละ20 ชั่วโมงไม่ยอมแพ้แม้เมื่อบริษัทเกือบล้มละลายหลายครั้งแต่สุดท้ายเทสลาก็พลิกสถานการณ์กลายเป็นผู้นำในวงการรถยนต์ไฟฟ้าเปลี่ยนทิศทางของอุตสาหกรรมทั้งโลกเขายังไม่หยุดอยู่แค่นั้นโซลาร์ซิตี้นูล่าลิงเดอะบอลลิงคอมพานีทุกโปรเจกต์ของเขาล้วนเริ่มต้นจากคำถามว่า
ทำไมมันจะทำไม่ได้และจบลงด้วยความพยายามสุดขีดเพื่อพิสูจน์ว่ามันทำได้จริงแนวคิดของอีลอนไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งใหม่แต่เป็นการเอาชนะขีดจำกัดของความกลัวความสงสัยและเสียงของคนที่ไม่เชื่อเขาไม่หวังแค่ผลกำไรเขาหวังจะเปลี่ยนอนาคตของมนุษย์เขาเชื่อว่ามนุษย์ควรเป็นเผ่าพันธุ์ที่เดินทางได้ในอวกาศเขาเชื่อว่าพลังงานสะอาดควรเป็นมาตรฐานไม่ใช่ทางเลือกเขาเชื่อว่าความเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่มันคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความก้าวหน้าอีลอน มัสก์คือคนที่กล้าเดินไปในเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดินเขาทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเขาเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเราพยายามมากพอเรียนรู้มากพอและไม่ยอมแพ้เร็วเกินไปเขาไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบชีวิตส่วนตัวของเขาซับซ้อนการบริหารจัดการเขาอาจดูเข้มงวดและไม่ประนีประนอมแต่เมื่อมองภาพรวมแล้วไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าชายคนนี้ได้ผลักขอบเขตของมนุษยชาติให้ก้าวไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยคำว่าเป็นไปไม่ได้อีลอน มัสก์เลือกที่จะลงมือทำจนมันเป็นไปได้จริงโอปราห์ วินฟรีผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดมาโดยไม่มีอะไรเลยแม้แต่ความปลอดภัยขั้นพื้นฐานในชีวิตในบ้านไม้เก่าทรุดโทรมกลางรัฐมิสซิสซิปปีประเทศสหรัฐอเมริกาเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเติบโตท่ามกลางความยากจนและความเปราะบางทางจิตใจในขณะที่เด็กคนอื่นมีอ้อมกอดจากครอบครัวเธอกลับต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตคืออะไรเธอเผชิญกับความหิวกับความหนาวกับการถูกทอดทิ้งและที่เลวร้ายที่สุดเธอต้องเผชิญกับความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากคนที่ควรจะปกป้องเธอบาดแผลเหล่านั้นฝังลึกในใจราวกับไม่มีวันสมานในวัยเพียง14 ปีเธอตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจและเพียงไม่นานลูกของเธอก็จากไปเหตุการณ์นั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจทำให้เธอเกือบหมดศรัทธาเธอคิดจะยอมแพ้ยอมให้โชคชะตากลืนเธอไปแต่แล้วท่ามกลางเงามืดเหล่านั้นเธอกลับค้นพบแสงเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเสียงกระซิบเบาๆที่บอกว่าเธอมีคุณค่าเธอมีความฝันและเธอไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของอดีตความฝันของเธอไม่ใช่สิ่งหรูหราเธอแค่อยากพูดอยากเล่าเรื่องอยากให้เสียงของเธอมีคนฟังนั่นคือประกายไฟแรกที่เธอใช้จุดแสงในชีวิตตัวเองเธอทุ่มเทให้กับการเรียนอ่านทุกอย่างที่หาได้พูดทุกครั้งที่มีโอกาสเธอใช้คำพูดเยียวยาหัวใจตัวเองและใช้คำพูดสร้างสะพานพาเธอออกจากอดีตจนในที่สุดความสามารถของเธอก็พาเธอไปสู่เวทีประกวดเธอชนะและได้ทุนการศึกษาเข้าสู่มหาวิทยาลัยเธอเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวอย่างมั่นคงแต่แม้จะเข้ามาในวงการสื่อได้โอปราห์ก็ยังเจอกำแพงมากมายเธอถูกไล่ออกจากงานเพราะมีคนบอกว่าเธอไม่เหมาะสมกับทีวีในยุคนั้นมีคนพูดว่าเธออ่อนไหวเกินไปพูดไม่เป็นทางการไม่มีเสน่ห์แบบที่กล้องต้องการแต่เธอไม่ยอมให้เสียงเหล่านั้นมาทำลายตัวตนของเธอเธอไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้โลกยอมรับแต่เธอเป็นตัวเองจนโลกยอมจำนนต่อความจริงแท้เธอเริ่มทำรายการทอล์กโชว์ที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะไปได้ไกลแต่โอปราห์ใช้ใจพูดใช้ใจฟังและสร้างพื้นที่ให้ผู้คนได้เล่าเรื่องของตัวเองจากผู้คนที่ไม่มีใครฟังเธอเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาจนค่อยๆสร้างอาณาจักรของเธอ The Oprah Winfrey Show กลายเป็นรายการที่ผู้คนนับล้านรอชมทุกวันโอปราห์กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกสื่อและเป็นผู้หญิงผิวดำคนแรกที่กลายเป็นมหาเศรษฐีจากสองมือของตัวเองเธอเคยพูดไว้ว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยต้นทางแต่ด้วยวิธีที่เราก้าวข้ามมันไปเธอคือบทพิสูจน์ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของอดีตเราไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับเพราะคุณค่าของเรานั้นมีอยู่แล้วตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลกจากเด็กหญิงในบ้านไม้เก่าที่ไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่
สู่หญิงผู้เขียนประวัติศาสตร์ชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมดับโอปราห์วินฟรีคือภาพสะท้อนของพลังที่แท้จริงในตัวมนุษย์เธอสอนเราไว้ว่าต่อให้ชีวิตจะมืดมนแค่ไหนถ้าคุณเคยนั่งจิบกาแฟในร้านสตาร์บัคสักแห่งไม่ว่าจะในกรุงเทพนิวยอร์กโตเกียวหรือปารีสคุณกำลังสัมผัสกับผลลัพธ์ของความฝันที่เริ่มต้นจากเด็กชายคนหนึ่งในย่านคนจนของบรูคลินเด็กคนนั้นชื่อว่าโฮเวิร์ดชูและเขาคือผู้เปลี่ยนสตาร์บัคจากร้านขายเมล็ดกาแฟธรรมดาให้กลายเป็นอาณาจักรกาแฟระดับโลกที่มีมากกว่า 35,000 สาขาทั่วโลกแต่ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของคนทั้งโลกชีวิตของเขาเริ่มต้นจากศูนย์และอาจจะติดลบด้วยซ้ำชูเติบโตมาในย่านโครงการบ้านเบวิลของบรูคลินย่านที่เต็มไปด้วยตึกทรุดโทรมผู้คนใช้ชีวิตอย่างดิ้นรนและความฝันดูเหมือนจะเป็นของคนอื่นมากกว่าจะเป็นของตัวเขาเองพ่อของเขาเป็นแรงงานธรรมดาทำงานเป็นคนขับรถส่งของไม่มีประกันสุขภาพไม่มีสวัสดิการไม่มีเงินเก็บวันหนึ่งเมื่อเขาอายุเพียง7 ขวบพ่อของเขาลื่นล้มขาหักจากอุบัติเหตุและถูกไล่ออกจากงานทันทีไม่มีการเยียวยาไม่มีเงินเดือนไม่มีความช่วยเหลือมันคือช่วงเวลาที่เปลี่ยนมุมมองของเด็กชายคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเขาเห็นกับตาว่าความยากจนสามารถบดขยี้ความหวังของคนคนหนึ่งได้อย่างไรผมจำได้ว่าในตอนนั้นรู้สึกหมดหนทางพ่อผมนั่งอยู่ในห้องน้ำก้มหน้าร้องให้มันคือภาพที่ฝังอยู่ในใจผมมาตลอดจากวันนั้นโฮเวิร์ดชูตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเขาจะไม่ยอมติดอยู่ในวังวนนี้เขาจะลุกขึ้นให้ได้เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและครอบครัวให้พ้นจากความลำบากและวันหนึ่งเขาอยากสร้างอะไรบางอย่างที่ให้คุณค่าให้ศักดิ์ศรีกับคนธรรมดาอย่างที่พ่อเขาไม่เคยได้รับด้วยความสามารถด้านกีฬาโดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอลและบาสเกตบอลเขาได้รับทุนเรียนมหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นมิชิแกนกลายเป็นคนแรกในครอบครัวที่ได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยและในช่วงเวลานั้นเขาเริ่มมองเห็นว่าโลกใบนี้กว้างกว่าท้องถนนในบรุกลินและคนธรรมดาก็สามารถลุกขึ้นมาทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้หลังเรียนจบชูทำงานขายในหลายบริษัทก่อนจะมาเป็นหัวหน้าฝ่ายขายให้กับบริษัทผู้ผลิตเครื่องชงกาแฟที่ชื่อว่าแฮมมาพลาสซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขาได้รู้จักกับบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งในซีแอตเทิลที่ชื่อว่าสตาร์บัคในตอนนั้นสตาร์บัคยังไม่ได้ขายกาแฟสดแบบที่เรารู้จักพวกเขาขายเพียงเมล็ดกาแฟคั่วและอุปกรณ์ชงกาแฟสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำไปชงเองที่บ้านชูสนใจในความหลงไหลของเจ้าของร้านที่มีต่อกาแฟคุณภาพสูงและไม่นานเขาก็ตัดสินใจเข้าร่วมทีมแต่จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตเขามาถึงเมื่อเขาได้เดินทางไปอิตาลีกลางกรุงมิลานชูได้พบกับวัฒนธรรมการดื่มกาแฟแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนร้านกาแฟในอิตาลีไม่ใช่แค่ที่ขายเครื่องดื่มแต่มันคือศูนย์กลางของชุมชนลูกค้าแวะเวียนมาทุกวันพูดคุยกับบาริสเตอร์หัวเราะแลกเปลี่ยนเรื่องราวเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นมีชีวิตชีวาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเขาหลงไหลกับสิ่งที่เห็นและเขาเข้าใจทันทีว่านี่แหละคือสิ่งที่สตาร์บัคยังไม่มีกาแฟที่ดีไม่ใช่แค่รสชาติแต่คือประสบการณ์มันคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่เสิร์ฟและคนที่รับการดื่มกาแฟไม่ใช่แค่การบริโภคแต่คือพิธีกรรมเล็กๆของชีวิตเมื่อกลับอเมริกาชูจึงพยายามผลักดันให้สตาร์บัคเปลี่ยนจากร้านขายเมล็ดกาแฟกลายเป็นร้านกาแฟที่มีที่นั่งมีเครื่องดื่มสดใหม่มีบาริสเตอร์ที่มีทักษะและบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนในมิลานแต่เจ้าของสตาร์บัคในตอนนั้นไม่เห็นด้วยพวกเขาไม่เชื่อว่าแนวคิดนี้จะเวิร์กในอเมริกาที่ผู้คนเร่งรีบไม่ได้ดื่มกาแฟยาวๆเหมือนชาวอิตาลีชูตัดสินใจลาออกเขาไม่ยอมให้ความฝันของตัวเองถูกหยุดไว้ด้วยมุมมองของคนอื่นเขาเริ่มระดมทุนจากนักลงทุนแม้จะถูกปฏิเสธกว่า200 ครั้งแต่ในที่สุดเขาก็ระดมทุนได้และเปิดร้านกาแฟในฝันของตัวเองในชื่อ I.L. Journal ร้านของเขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและไม่นานหลังจากนั้นโอกาสครั้งใหญ่ก็มาถึงสตาร์บัคประสบปัญหาทางการเงินและชูตัดสินใจทุ่มเงินทั้งหมดที่มีพร้อมเงินจากนักลงทุนเพื่อซื้อกิจการสตาร์บัคและรวมเข้ากับอิน
จิออนาเลเขาได้ครอบครองแบรนด์ที่เขาเคยทำงานให้ และเริ่มปลุกปั้นมันใหม่ในแบบของเขา จากร้านเล็กๆในซีแอตเทิลชูพัฒนาสตาร์บัคให้กลายเป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ ร้านกาแฟที่ไม่ใช่แค่ที่ขายกาแฟ แต่คือพื้นที่ให้คนได้หยุดพัก หายใจละเลียดความคิดของตัวเอง พูดคุยกับเพื่อน หรือแม้แต่นั่งทำงานเงียบๆ ในบรรยากาศที่อบอุ่น เขาเปลี่ยนวัฒนธรรมการดื่มกาแฟในอเมริกา และต่อมาก็ขยายแนวคิดนี้ไปทั่วโลก สิ่งที่น่าทึ่งคือชูไม่ได้มองแค่ลูกค้า เขายังใส่ใจคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ พนักงานของเขาเอง เขาเรียกพนักงานสตาร์บัคว่าพาร์ทเนอร์ และให้สวัสดิการเต็มรูปแบบ แม้จะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ เขาเสนอหุ้นของบริษัท ให้ทุนการศึกษา และวางโครงสร้างองค์กรที่พนักงานทุกคนมีคุณค่า เพราะสำหรับเขาความสำเร็จของบริษัทไม่ได้มาจากผู้บริหาร แต่มาจากรอยยิ้มของคนที่เสิร์ฟกาแฟในแต่ละสาขา วันนี้สตาร์บัคคือหนึ่งในแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มีสาขากว่า 80 ประเทศ พนักงานหลายแสนคน และยังคงเติบโต วันนี้สตาร์บัคคือหนึ่งในแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มีสาขากว่า 80 ประเทศ พนักงานหลายแสนคน และยังคงเติบโตต่อไป ในฐานะสัญลักษณ์ของพื้นที่ที่คนรู้สึกมีตัวตน ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่ง ที่เคยเห็นพ่อของตัวเองสูญเสียศักดิ์ศรีเพียงเพราะไม่มีระบบรองรับ และเขาตั้งใจแน่วแน่ว่า เขาจะสร้างธุรกิจที่ให้คุณค่ากับคนตัวเล็กที่สุดในระบบ โฮเวิร์ดชูคือเครื่องพิสูจน์ว่า ความฝัน ความดื้อรั้น และความเชื่อมั่น สามารถเปลี่ยนกาแฟหนึ่งแก้ว ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจของโลกได้ และนั่นคือเหตุผลที่เราจำชื่อเขาได้ ทุกครั้งที่หยิบแก้วสตาร์บัคขึ้นมาจิบ สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาดีๆเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก รบกวนช่วยกด Subscribe ช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ